กินกินตอนนี้กำลังกินอาหารกลางวันอยู่ตอนนี้กำลังกินอาหารกลางวันอยู่ดื่มดื่มดื่มน้ำดื่มน้ำเดินเดินเดินทุกวันเดินทุกวันวิ่งวิ่งเขากำลังวิ่งเขากำลังวิ่งนั่งนั่งกรุณานั่งตรงนี้กรุณานั่งตรงนี้ฟังฟังฟังเพลงฟังเพลงพูดพูดพูดภาษาอังกฤษพูดภาษาอังกฤษคุยคุยคุยอะไรกันอยู่คุยอะไรกันอยู่ร้องร้องเขากำลังร้องเพลงเขากำลังร้องเพลงร้องไห้ร้องไห้เด็กทารกกำลังร้องไห้เด็กทารกกำลังร้องไห้พักพักผ่อนพักพักผ่อนวันหยุดสุดสัปดาห์มีแผนว่าจะพักอยู่บ้านวันหยุดสุดสัปดาห์มีแผนว่าจะพักอยู่บ้านนอนนอนอ่านหนังสือก่อนนอนอ่านหนังสือก่อนนอนหลับหลับเขาหลับไปซะแล้วเขาหลับไปซะแล้วตื่นตื่นตื่นเช้าตื่นเช้าแปรงแปรงแปรงฟันแปรงฟันอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำฝักบัวอาบน้ำฝักบัวล้างล้างล้างมือล้างมือสระผมสระผมสระผมทุกวันสระผมทุกวันทิ้งทิ้งทิ้งขยะทิ้งขยะ
ทำอาหารทำอาหารทำอาหารทุกวันเสาร์ทำอาหารทุกวันเสาร์ออกออกออกจากบ้านออกจากบ้านทำงานทำงานทำงานทุกวันทำงานทุกวันนั่งนั่งนั่งรถบัสนั่งรถบัสไปไปไปบริษัทไปบริษัทมามาที่นี่มาที่นี่ซื้อซื้อซื้อของกินซื้อของกินขายขายขายเครื่องดื่มขายเครื่องดื่มเจอพบเจอพบเจอกันที่หน้าสถานีเจอกันที่หน้าสถานีว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำในทะเลว่ายน้ำในทะเลเริ่มเริ่มเริ่มโปรเจกต์ใหม่เริ่มโปรเจกต์ใหม่เสร็จจบเสร็จจบถ้างานเสร็จแล้วดูหนังกันเถอะถ้างานเสร็จแล้วดูหนังกันเถอะรู้จักรู้รู้จักรู้รู้จักนักร้องคนนี้ไหมรู้จักนักร้องคนนี้ไหมเขียนเขียนเขียนตัวอักษรภาษาไทยเขียนตัวอักษรภาษาไทยเข้าใจเข้าใจเข้าใจประโยคนี้ไหมเข้าใจประโยคนี้ไหมทำทำทำการบ้านทำการบ้านรอรอรอตรงนี้สักครู่รอตรงนี้สักครู่เข้าเข้าเข้าห้องเข้าห้องกลับกลับ
อยากกลับบ้านแล้ว อยากกลับบ้านแล้ว ฝึก ฝึกฝน ทบทวน ฝึก ฝึกฝน ทบทวน ฝึกเปียโน ฝึกเปียโน สอน บอก สอน บอก คุณครูคนนั้นสอนภาษาไทย คุณครูคนนั้นสอนภาษาไทย เรียน เรียนรู้ เรียน เรียนรู้ เรียนภาษาไทยด้วยตัวเอง เรียนภาษาไทยด้วยตัวเอง เรียน เรียน กำลังเรียนภาษาไทย กำลังเรียนภาษาไทย ลืม ลืม ลืมรหัสผ่านไปซะแล้ว ลืมรหัสผ่านไปซะแล้ว ส่ง ส่ง ส่งรูปให้เพื่อนทางอีเมล ส่งรูปให้เพื่อนทางอีเมล ขับ ขับ ตอนนี้เขากำลังขับรถอยู่ ตอนนี้เขากำลังขับรถอยู่ คิด คิด คิดว่าเผ็ด คิดว่าเผ็ด เลือก เลือก กรุณาเลือกหนึ่งอย่าง กรุณาเลือกหนึ่งอย่าง คิด คิด กรุณาลองคิดดู กรุณาลองคิดดู พูด พูด คำนี้ภาษาไทยพูดว่าอะไร คำนี้ภาษาไทยพูดว่าอะไร ดู ดู เคยดูหนังเรื่องนี้ไหม เคยดูหนังเรื่องนี้ไหม อ่าน อ่าน อ่านหนังสือทุกสัปดาห์ อ่านหนังสือทุกสัปดาห์ ใช้ ใช้ ใช้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ ใช้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ หัวเราะ หัวเราะ ทุกคนกำลังหัวเราะ ทุกคนกำลังหัวเราะ ปลุก ปลุก แม่ปลุกฉัน แม่ปลุกฉัน โทร โทร
โทรได้ไหม โทรได้ไหม เล่น เล่น เล่นกับเพื่อน เล่นกับเพื่อน เปิด เปิด เปิดประตูหน่อย เปิดประตูหน่อย ปิด ปิด ปิดหน้าต่าง ปิดหน้าต่าง จำ จำ จำคำศัพท์ จำคำศัพท์